บ้างครับก็วันนี้เห็นในเรื่องของการประกอบ Mini ITX นะครับ Gaming PC ของผมไปแล้วด้วยเคสของ SilverStone Sugo SG13 นะครับอย่างเดียวครับที่จะต้องระวังก็คือจะเป็นในส่วนของ Cable Management นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวของสายไฟต่างๆเนี่ยมันไปอินเตอร์เฟียร์หรือว่าไปขัดกับไอ้บายพัดลมเพราะว่าเรามีพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแล้วมันใหญ่ขนาดไหนนะครับก็จะอยู่แค่เท่ากับขวดน้ำถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ